สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วใน Channel เรียนจริงปะเนี่ยเราจะมาพูดถึงเลนส์ anamorphic กันเหมือนเดิมซึ่งก็เว้นหายไปหลายวันอยู่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆน่าสนใจเท่าไหร่ซึ่งในวันนี้เราก็จะมารีวิวเลนส์ IVA Scope กันก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีรีวิว IVA Scope ไปก่อนแล้วแต่ว่าเป็นเวอร์ชันเก่าสำหรับวันนี้จะมารีวิวเวอร์ชันใหม่ใครที่ยังไม่เคยดูเวอร์ชันเก่าก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับซึ่งก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากวันนี้จะมาเทียบตัวใหม่กับตัวเก่าสำหรับในวันนี้ผมจะพยายามอธิบายสั้นๆเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มันยาวแล้วคนดูน้อยผมจะพยายามอธิบายสั้นๆละกันIVA Scope เป็นเลนส์ anamorphic ขนาด 1.5 เท่าก็คือเวลาเราถ่ายด้านข้างก็จะกว้างขึ้นประมาณ 1.5 เท่าแล้วก็มันก็จะทำให้เราสามารถถ่าย anamorphic ได้แบบง่ายๆเพราะว่า IVA Scope มันมีน้ำหนักเบาขนาดเล็กแล้วก็มีซิงเกิลโฟกัสในตัวก็คือเวลาเราโฟกัสเราแค่โฟกัสแค่ตัวที่ IVA Scope เลยก็พอไม่จำเป็นต้องโฟกัสหลายๆที่หรือว่าไม่จำเป็นต้องโฟกัส2ตัวทั้ง taking lens แล้วก็ทั้ง anamorphic เราแค่โฟกัส taking lens กับtaking lens ไปที่ infinity แล้วก็โฟกัสแค่ IVA Scope เลยก็พอสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่กันอันนี้เป็นตัวเก่าก็คือวิธีสังเกตง่ายๆจริงๆมันไม่เชิงว่ามันเป็นตัวเก่าตัวใหม่แต่ว่าหมายถึงว่าเป็นเวอร์ชันของมันเฉยๆมันจะมี2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่เป็นแฟร์สีน้ำเงินแบบนี้อันนี้ก็คือตัวแรกสุดจริงๆมันเป็นแฟร์สีทองหรือว่าสีส้มแต่ว่าตัวนั้นก็ขายหมดเร็วมากตัวต่อมาก็เลยกลายเป็นตัวแฟร์สีแบบนี้สีน้ำเงินอมม่วงนิดๆแล้วก็ตัวล่าสุดก็คือเขาก็ทำตัวเวอร์ชันเป็นสีทองหรือว่าสีส้มออกมาอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงผมลืมไปตามธรรมเนียมของช่องเราก็คือเราจะมาพูดถึงเลนส์ที่ใช้ถ่ายในวันนี้กันสำหรับเลนส์ที่ผมใช้ถ่ายในวันนี้เป็นเลนส์ Super Tacoma 50 มิล f 1.4 ถ่ายที่ประมาณ f 6หรือ f 8หรืออะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ผมใช้ anamorphic เป็นสำหรับกล้องวายมุมนี้ก็เป็น ISCO anamorphous ซึ่งเป็นเลนส์ anamorphic สำหรับเครื่องสำหรับกล้อง8มิลขนาดบีบอัด 1.5 เท่าแฟลร์มันจะเป็นสีส้มแบบนี้สีทองนิดๆแบบนี้ที่ผมเลือกใช้Super Tacoma เพราะว่าผมอยากได้แฟลร์สีทองด้วยกันถ้าผมไปใช้พวกคาไซด์หรือว่าพวกเลนส์ตัวอื่นส่วนใหญ่มันจะเป็นแฟลร์สีน้ำเงินกันผมก็เลยเลือกใช้เป็นSuper Tacoma ดีกว่าเพราะว่ามันแฟลร์มันจะได้เข้ากันได้แล้วก็ผมถ่ายที่โหมด Super 35เพราะว่าเวลาถ่าย Full Frame มันหน้าของ Super Tacoma มันใหญ่เกินไปเวลาเรามาใส่กับท้ายของเลนส์พวกที่มันเล็กมากๆแบบนี้มันจะทำให้เกิดขอบดำมากเกินไปผมก็เลยต้องถ่าย Super 35แต่ว่าจริงๆถ้าใส่เลนที่มีหน้าเล็กมากๆอย่างเช่นไบโอท่าที่ผมชอบใส่มันก็จะไม่ติดขอบเยอะขนาดนี้ไม่ก็คือสามารถถ่าย full frame ได้โดยติดขอบแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าเนื่องจากเลนตัวนี้มันเลน Super Tacoma มันหน้าใหญ่ไปหน่อยก็เลยต้องถ่าย S35 ขนาด S35 ก็ยังรู้สึกว่าติดขอบเยอะอยู่นะจะเห็นว่ามันมีขอบดำๆแต่ว่าจริงๆแล้วที่มีขอบดำเยอะๆเพราะว่าผมเปิด F กว้างF แคบมากเพื่อให้มันเห็นเดฟลึกๆแล้วก็นั้นก็เป็นส่วนของแฟลร์ของเลนส์ตัวนี้มาปิดเรื่องแฟลร์ไปทีนี้ก็มากันเลยดีกว่าสำหรับใน IVA Scope ตัวนี้มันจะมีกล่องแบบนี้มาแล้วเวลาเราเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นตัวเลนอยู่ข้างในสำหรับเลนมันก็จะเป็นเลนอยู่ข้างในเลยแล้วก็เดี๋ยวนะเปิดออกมาก่อนโอเค
สำหรับไอวาสโคปตัวนี้มันก็ยังคล้ายๆอันเดิมยังคล้ายๆอันเดิมถ้าเราดูในจอเราก็จะเห็นว่ามันก็ยังคงรูปแบบคล้ายๆอันเดิมไว้สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนไปเลยก็คือด้านภายนอกก็คือเราจะสังเกตเห็นตรงส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่เขาทำ finishing แบบใหม่มันจะดูเงามันจะดูเงาขึ้นมันจะไม่ด้านเท่าไหร่ถ้าเราสังเกตตัวส่วนอื่นๆอย่างเช่นส่วนนี้มันจะเป็นฝาเลนอะไรเงี้ยหรือว่าพวกแบบตรงเนี้ยมันจะเป็นด้านๆหน่อยแต่ว่าส่วนตรงนี้มันจะเป็นเงาซึ่งก็ไม่ได้มีผลกับการใช้อะไรแค่รู้สึกว่าเป็นเปลี่ยนแบบใหม่เฉยๆถ้าเราเทียบกับตัวเก่าเราจะเห็นว่าผิวมันไม่เหมือนกันอันนี้ตัวเก่าจะเป็นเหมือนแบบว่ามันออกด้านนิดนึงแต่ว่าตัวใหม่จะออกแบบเงานิดนึงเห็นไหมอันนี้ตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็คือตัวใหม่ส่วนอันนี้ตัวเก่าต่างกันแค่นี้แหละด้านนอกแล้วอีกจุดหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือส่วนของท้ายถ้าเราดูจากตรงท้ายเราจะเห็นว่าเดี๋ยวเปิดออกมาให้คู่กันก่อน เวลาเปิดต้องค่อยๆเปิดเดี๋ยวมันโดนอันนั้นมันโดนชิ้นเลนหลังถ้าเราดูเราจะเห็นเลยว่าแฟร์มันเป็นเราจะเห็นเลยว่าโคตติ้งข้างหลังมันจะเป็นคนละสีกันเลยตัวเก่าจะเป็นสีออกน้ำเงินปนม่วงๆหน่อยแต่ตัวใหม่จะเป็นสีส้มแบบแป๊ดๆเลยแล้วก็โอเคนี่ดูละโอ้ยแล้วก็ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือขนาดถ้าเรามองดูดีๆเราจะเห็นว่าขนาดของตัวสีส้มซึ่งเป็นตัวใหม่มันจะท้ายมันจะใหญ่กว่านิดหน่อยก็คือท้ายเขาจะอัปเกรดเป็นท้าย 38 แล้วตัวเก่าก็จะท้ายประมาณ 34 ประมาณนั้นแหละ 34-33ข้อดีของการที่มีท้ายใหญ่ก็คือเวลาเราใส่เลนหน้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันจะติดขอบน้อยลงแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราใช้เลนที่หน้ามันเล็กกว่าท้ายของอันนี้อยู่แล้วเล็กกว่าท้ายตัวเก่าอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรผมลองใส่ดูแล้วผมมีOaklander ตัว40มิล f2 ผมลองใส่ดูแล้วก็คือไม่มีความแตกต่างก็คือยังติดขอบเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาของชิ้นหน้าแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาของชิ้นหลังแต่มันเป็นปัญหาของชิ้นหน้านั่นเองก็คือถ้าสมมติว่าชิ้นหน้ามันจำกัดแค่นั้นมันก็ใส่ได้แค่นั้นมันไม่ได้ทำให้ได้ประโยชน์อะไรจากการที่มีท้ายใหญ่สำหรับคนที่มีใช้เลนที่แบบว่าหน้าเล็กอยู่แล้วคือเล็กกว่าขอบตรงนี้มันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ว่าถ้ามันใหญ่หน้าเลนมันใหญ่กว่าท้ายแล้วเรามาใช้เวอร์ชันใหม่มันก็จะทำให้ติดขอบน้อยลงนั่นเองทีนี้นอกจากส่วนนั้นแล้วเราดูด้านหลังไปแล้วใช่ไหมเราก็ฝาก็ยังคงเป็นแบบเดิมก็คือใส่ได้ด้วยกันทีนี้เราลองมาดูด้านหน้ากันดูด้านหลังไปแล้วดูด้านหน้าเวลาถอดต้องค่อยๆถอดระวังเดี๋ยวมันโดนชิ้นเลนมันโดนง่ายมากเลยจริงๆผมคิดว่าแบบหนีบอาจจะดีกว่าแต่ว่าเขาออกแบบมาให้มันเป็นแบบนี้โอเควันนี้ผมเอาไปลองถ่ายมาด้วยก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากโอเคเอามาดูกันเลยดูจากด้านหน้าก่อนนี่อันนี้เราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นสีออกส้มๆออกสีทองอันนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นสีทองหน่อยๆแล้วเทียบกับตัวเก่าก็จะเห็นว่าตัวเก่ามันก็จะเป็นออกสีแบบว่าน้ำเงินปนสีม่วงนิดๆนี่ซึ่งแฟร์มันก็จะแตกต่างกันไปด้วยก็คือตัวที่เป็นสีน้ำเงินปนม่วงมันก็จะเป็นแฟร์สีน้ำเงินปนม่วงแบบตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวไปส่วนตัวใหม่ก็เหมือนคลิปล่าสุดที่ลงไปวันนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีทองเหลืองส้มหน่อยก็สวยเป็นคนละแบบก็แล้วแต่ฟิลผมว่าถ้าเป็นพวกสีน้ำเงินก็จะเหมาะกับฟิลพวกแนวไซไฟหน่อยฟิวเจอริสติกหน่อยแบบดูโลกอนาคตแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเหมาะสำหรับแนวแบบว่าโรแมนติกพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยก็จะเหมาะกว่าแนวแบบหนังดราม่าหน่อย
ก็จะดูโอเคหนังแนวครอบครัวแนวอุ่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็จะเหมาะกับหนังแนววิทยาศาสตร์เอเลี่ยนบุกโลกนั้นหลักๆก็เป็นส่วนของด้านหน้ากับด้านหลังแล้วทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือส่วนที่แตกต่างไปอีกส่วนหนึ่งก็คือโอเคส่วนที่แตกต่างไปอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้จะมาพร้อมกับแคลมตัวใหม่อันนี้ขอเก็บตัวเก่าไว้ก่อนตัวใหม่มันก็จะมาพร้อมกับจริงๆเขามีที่ยึดมาด้วยเป็นสกรูเหล็กจริงๆเขามีสกรูที่เป็นพลาสติกมาอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ทำไมเขานี่มาให้ด้วยแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็เขาก็จะมีแคลมแบบเดิมเป็นเลนส์ซัพพอร์ตแคลมซึ่งตัวเดิมก็มีอยู่แล้วแต่ว่าตัวเดิมผมเคยพูดไปแล้วว่าปัญหาก็คือมันมีเกลียวด้านนอกใช่ไหมแต่ว่ามันใช้ไม่ได้เพราะว่าเขาทำกลับด้านมันก็เลยไม่สามารถหมุนเลนเข้าไปได้จริงๆมันสามารถหมุนเลน52เข้าไปได้ผมเคยทักเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเขาออกแบบมาแบบนี้แหละเขาตั้งใจให้ถอยชนผมก็เลยงงว่าแบบคือถ้าคุณตั้งใจให้ถอยชนคุณจะทำเกลียวทำไมถูกไหมจริงๆแล้วก็คือเขาทำผิดตรงนี้เขาแก้มาแล้วก็คือสามารถหมุนเกลียว52เข้าไปได้ซึ่งก็ดีขึ้นเพราะว่าถ้าแบบก่อนระบบถอยชนบางครั้งมันก็จะแบบมีแสงรั่วบ้างหรือเราอาจจะแบบไม่มั่นใจว่าแบบว่ามันจะโอเคหรือเปล่ามันจะสนิทไหมหรือว่ามันอาจจะชนกันไหมหรือว่าแบบไม่แน่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะดีขึ้นหน่อยทีนี้ไอ้ส่วนอีกหนึ่งที่เขาให้มาเพิ่มก็คือให้เป็นอันนี้มาซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างไร้ประโยชน์ผมไม่ได้ลองใช้ดูนะแต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะมีก็ได้วิธีใช้ก็เหมือนจะใส่ประมาณนี้คือดูแล้วก็แบบอย่างวะด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่รางคู่15มิลแล้วก็อันบนก็เอานี้มาตั้งไว้แล้วก็จะมีรูน็อต2รูเดี๋ยวจะให้ดูรูน็อตมันก็จะมีรูน็อต2รูอยู่ตรงนี้ให้เราสามารถมาประกบได้เนี่ยประกบกันปึ๊บแล้วก็หันน็อตเข้าไปความตลกคืออะไรรู้ไหมความตลกก็คือไม่ได้แถมน็อตมาให้เอ้าแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าขนาดคืออะไรเอ้าแล้วมีคู่มือไหมไม่ในเว็บมีบอกไหมเปล่าไม่มีคือผมงงมากเลยว่าเอ๊ะอะไรวะแล้วไอ้น็อต3ตัวที่เขาให้มานี่ใส่ได้ไหมไม่ได้เอ้าผมก็เปิดกล่องมาผมก็งงว่าแบบอะไรวะแต่ว่าผมไม่ใช้แบบนี้ผมใช้แบบที่ของ Smallic ก็คือเป็นแบบว่าเป็นขาเสียบเข้าไปโดยตรงเลยก็เป็นสกรูเสียบเข้ามายึดตรงนี้แล้วก็ยึดกับราง15มิลของเราอีกทีหนึ่งก็ใช้ง่ายดีก็ไม่ได้แบบลำบากอะไรผมรู้สึกว่าดีกว่าแบบนี้อีกแต่ก็แล้วแต่คนนะผมคิดว่าแบบนี้มันก็โอเคอยู่แต่ยังไม่ได้ลองใช้นะถ้าลองใช้ดูก็อาจจะรู้สึกว่ามันดีก็ได้แต่ว่านั่นแหละทีนี้ส่วนอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาแก้มาแล้วก็เพิ่มเติมมาแบบแปลกๆส่วนที่ยังไม่ได้แก้ก็คือส่วนของถ้าใครจำได้อันเก่าผมเคยพูดถึงโฟกัสเกียร์ของมันใช่ไหมแล้วผมบอกว่ามันมีปัญหาก็คือเวลาเราหมุนมันจะดังมันเสียงมันจะดังแก๊กมันเหมือนแบบมันไม่ลงร่องแล้วปรากฏว่าในตัวใหม่พอลองดูแล้วก็ยังเป็นปัญหาเดิมก็คือเขาไม่ได้แก้ให้ก็กลายเป็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนเดิมซึ่งวิธีแก้ก็คือเราต้องไปหาโฟกัสเกียร์อันใหม่มาแบบนี้แบบของ Toyota เนี่ยถูกประมาณในไทยน่าจะประมาณ 200-300สั่งในไทยได้มันจะช่วยให้เวลาอาจจะส่วนหนึ่งก็คือด้วยความที่มันเป็นพลาสติกด้วยแหละแล้วก็อันนี้มันเป็นโลหะแต่ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นพลาสติกส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นเพราะว่าร่องมันพอดีก็ได้แล้วก็วิธีใส่เราก็หมุนอันนี้ออกก่อนคือไม่ใช่หมุนฝานะแต่ว่าหมุนไอ้นั้นออกเลยหมุนอันนี้ออกเลยไอ้ตรงไอ้ข้างล่างเนี่ยไอ้ตัวretaining ring เพราะว่าพอเราหมุนออกมาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้อันนี้ก็คือถอดออกมาแล้วให้เราใส่นี้เข้าไปเพราะถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ถอดมันจะใส่ยากใส่ได้แหละแต่มันยากพอใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ค่อยหมุนนี้กลับเข้าไปโอเคเสร็จละแล้วค่อยปรับจูนนิดหน่อยโอเคเวลาหมุนมันก็จะแบบว่ามันก็จะดีขึ้นสมูทขึ้นอะไรประมาณนั้นก็ช่วยได้เยอะอยู่แต่ว่าผมก็ยังคิดอยู่ดีว่ามันเกะกะกลายเป็นว่าต้องใส่ลิง2ชั้นเหมือนตัวเดิมนั่นแหละจริงๆแล้วถ้าใส่ลิงแค่ชั้นเดียวก็จบละแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่แก้เพราะว่าจริงๆรถเรื่องนี้ก็เคยโพสต์ไปส่งไปให้เขาแล้วก็เคยโพสต์ไว้ในกลุ่มใหญ่ด้วย
สำหรับขนาดที่ใช้ก็คือถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นขนาด81ถึง83อะไรนี่แหละแต่ถ้าผิดผมจะแจ้งในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งแล้วก็อันนั้นก็คือส่วนที่เขายังไม่แก้ทีนี้สุดท้ายผมจะเปรียบเทียบขนาดเพราะว่าผมอยากให้คลิปวิดีโอนี้จบเร็วเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนดูไม่ถึงตรงนี้สำหรับตัวนี้ก็คือผมเคยเทียบไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ผมจะเทียบอีกครั้งหนึ่งผมจะสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งก็คือ IVA Scope เป็นเลนส์ anamorphic ที่มี single focus แบบในตัวเราแค่เอาไปใส่หน้า taking lane หรือว่าหน้าเลนปกติเราก็จะถ่าย anamorphic ได้เลยง่ายมากแล้วมันใช้เลนได้กว้างสุดก็คือ30มิลบน full frame หรือถ้าใช้ APS-C หรือ Super 35ก็คือใส่ได้35มิลขึ้นไปทีนี้ถ้าเราเทียบกับขนาดตัวอื่นอย่างเช่นเทียบกับอันนี้เป็นโบเล็กเป็นเลนanamorphic 1.5x อีกตัวหนึ่งที่คมมากๆคมเทียบชั้นกับเลนสมัยใหม่เลยแล้วก็ราคาแพงมากประมาณ 6-7 หมื่นเป็นเลนที่เมื่อก่อนคนต้องการเยอะมากเลยเป็นเลน 1.5x เหมือนกันซึ่งขนาดของมันอาจจะดูเล็กกว่านิดหน่อยแต่อย่าลืมว่าตัวนี้ไม่มีซิงเกิลโฟกัสในตัวแต่ว่าตัวนี้มีซิงเกิลโฟกัสในตัวหรือถ้าเทียบกับโควา35ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันอ่านว่าโควา C35 แต่จริงๆไม่ใช่ที่ผมเข้าใจผิดก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้เวลาเราอ่านอ่ะผมก็จะอ่านว่าโควาแล้วผมก็จะเห็นว่าเป็น C35 ใช่ไหมผมก็เข้าใจว่ามันคือโควา C35 จริงๆไม่ใช่จริงๆคือมันจะเขียนว่า Promena anamorphic 35 1.5x แต่ว่าเวลาเราอ่านเราเลื่อนมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วมันกลายเป็นว่าเราเห็นแค่ C แล้วก็35เราก็เลยอ่านเป็น C35 จริงๆไม่ใช่มันเขียนแค่ว่า Promena anamorphic 35แต่หลายคนฝรั่งเขาก็อ่านแบบนี้อ่านว่า C35 ผมก็ไม่คิดว่ามันแย่เท่าไหร่แต่ว่าจริงๆเราก็เริ่มอ่านให้ถูกละคล้ายๆกันตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวของโบเล็กก็คือค่อนข้างคมแต่คมไม่สู้โบเล็กแล้วก็หน้าค่อนข้างใหญ่ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็คมประมาณหนึ่งแล้วก็แฟร์สีน้ำเงินออกม่วงๆนิดๆคล้ายๆโบเล็กเลยแต่โบเล็กจะออกม่วงเยอะกว่าตัวนี้เห็นไหมขนาดก็ใกล้ๆกันเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่มีซิงเกิลโฟกัสในตัวเหมือนกันก็ทีนี้ตัวที่3เทียบขนาดตัวที่3ตัวนี้ก็คือเลนในตำนาน Original Isco Lama ซึ่งเป็นเลนของค่ายIsco ของเยอรมันก็จะเห็นว่ามันจะเป็นแฟร์สีออกสีส้มจางๆนิดนึงแฟร์ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ราคาแพงเหมือนกันประมาณ 90,000 ถึง 130,000 ประมาณนั้นแหละแล้วแต่สภาพแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันเป็นเลนส์ anamorphic ที่มีซิงเกิลโฟกัสในตัวเนี่ยเห็นไหมขนาดเล็กกว่า IVA Scope อีกแล้วก็ความคมก็น่าจะด้อยกว่า IVA นิดนึงเพราะมันผลิตนานแล้วก็แฟร์ก็ค่อนข้างสวยงามแต่ว่ามันไม่เข้มเท่าไม่เข้มเท่า IVA Scope แล้วก็โฟกัสได้ประมาณแค่2 เมตรใกล้สุด2 เมตรต้องใส่ close up filter แต่ว่าส่วน IVA Scope โฟกัสได้ 0.8 เมตรใกล้สุดโอเคอันนั้นก็เป็นรีวิวสั้นๆว่ามีอะไรใหม่บ้างใน IVA Scope 1.5x ตัวใหม่ซึ่งทีนี้ถ้าใครอยากสั่งซื้อสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของIVA Scope ได้เองเลยแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ราคาอยู่ที่ 2,250 ยูโรแล้วก็ค่าส่งอีก38 ยูโรแล้วก็ภาษีนำเข้าอีก 5% แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ก็บวกเข้าไปอีก 12%สำหรับใครที่อยากได้ส่วนลด 10% ก็สามารถติดต่อสมาชิกในกลุ่มเราได้ติดต่อพัดไปได้เขาก็จะมีส่วนลดให้ผมไม่แน่ใจว่า 10% หรืออะไรแต่ว่าก็ลดได้ประมาณคือถูกกว่าหลายพันจำได้ว่าถูกกว่าหลายพันแล้วกันแต่ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์น่าจะหลายเปอร์เซ็นต์อยู่น่าจะเกิน 5% ก็สามารถติดต่อไปได้แล้วก็ใครอยากสั่งเองก็สามารถกดสั่งเองได้เหมือนกันส่งแป๊บเดียวหลังจากเคลียร์การจ่ายเงินแล้วเขาส่งมาประมาณสักน่าจะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณสัก 4-5 วันมั้งก็ถึงละเขาส่ง DHL มันก็เลยถึงเร็วสุดท้ายนี้ผมว่าจะพูดถึงเรื่องการใช้ของมันก็คือเหมาะสำหรับเซนเซอร์16:9จะ full frame ก็ได้หรือว่า APS-C ก็ได้เพราะเวลาเราถ่ายออกมาปุ๊บมันจะทำให้ได้ภาพ2.66:1
2.66 ต่อ 1นั่นก็คือเป็นอัตราส่วน Cinema Scope ดั้งเดิมเลยอาจจะตัดข้างออกนิดหน่อยให้เป็นแบบสมัยใหม่ก็ได้คือ 2.40 หรือ 2.35 ต่อ 1 ก็ได้จบละนั่นก็เป็นรีวิวสั้นๆสำหรับวันนี้ก็ไม่สั้นเท่าไหร่ก็ผ่านไป20 นาทีแล้วก็หวังว่าจะมีสาระประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่สนใจเช่าเลนส์ anamorphic ก็ติดต่อมาได้ในเพจเลนจริงปะเนี่ยแล้วก็ใครที่เป็นนักศึกษาอยากได้ราคาพิเศษก็ติดต่อมาได้เหมือนกันแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องเลนส์ anamorphic ก็สามารถทักมาสอบถามได้ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรผมว่างตอบก็จะตอบให้ทุกคนไม่กักความรู้ผมเคยได้ยินใครสักคนหนึ่งบอกว่ามีคนกักความรู้ผมก็เลยงงว่าจริงๆแล้วต่อให้คุณไม่บอกเขาอะเขาก็ไปเจอในกลุ่มอื่นหรือในเว็บอื่นอยู่ดีคุณไม่สามารถกักความรู้ได้อะในสมัยนี้นะผมคิดว่าก็คงมีบางอย่างที่เป็นสูตรลับที่แบบว่าอาจจะแบบไม่บอกกันอะไรเงี้ยเป็นสูตรเฉพาะบุคคลแต่ว่าในความรู้ทั่วไปอะผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะกักได้หรอกมันไม่เหมือนสมัยก่อนอะคือตอนผมย้อนอดีตนิดนึงคือตอนผมประมาณ25 ปีก่อนตอนผมเริ่มหัดเล่นกล้องฟิล์มใหม่ๆอะผมซื้อฟิล์มมาแล้วผมก็ไปล้างฟิล์มแล้วทีนี้ภาพมันก็แบบว่ามันไม่ติดอะเพราะว่ามันแสงมันรั่วแล้วเจ้าของร้านเขาก็ไม่สอนผมนะเขาก็ไม่บอกอะไรอะเรื่องของมึงอะไรประมาณนั้นนะผมคิดว่าถ้าเขาบอกผมก็คงแบบว่ารู้เรื่องตั้งนานละแต่ว่านั่นแหละเขากักสมัยนี้ก็ยังมีคนกักอยู่แต่ผมแค่คิดว่ามันไม่เหมือน25 ปีก่อนนะคือสมัยนี้คุณกักไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเปิด Google ดูได้อะเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกักหรอกแต่ก็ยังมีคนกักอยู่ดีนั่นก็เป็นเรื่องของเขาสำหรับผมก็ใครส่งอะไรมาถามผมก็ตอบได้หมดเลยถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาดูก็โอกาสหน้าก็อย่าลืมเข้ามาดูใหม่ละกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ